สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันพระคำเกี่ยวข้องกับวิธีการแก้ไขปัญหาการทะเลาะกันเมื่อเราดำรงชีวิตในโลกนี้นะครับไม่ว่าเป็นคริสเตียนก็เราเจอเรื่องนี้บ่อยมากนะครับก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นอาจจะเป็นการทะเลาะกันในครอบครัวก็ได้หรือในสังคมหรืออาจจะเป็นการทะเลาะกันในคริสตจักรของพระเจ้าการทะเลาะกันนี้เกิดขึ้นเพราะอาจจะเป็นความโลภก็ได้หรือเป็นความเข้าใจผิดหรือความอิงก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นสำหรับลูกของพระเจ้าต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้โดยการที่พึ่งอาศัยพระคำขอบคุณพระเจ้านะครับพระคำก็ชี้แจงวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับผู้ใดที่พึ่งอาศัยพระคำก็มีสติปัญญามาจากพระเจ้าก็โดยการพึ่งอาศัยการทรงนำของพระองค์ก็เราแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับครับวันนี้นะครับก็เราจะดูพระคำหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่16ถึง28นะครับเมื่อเราดูพระคำเหล่านี้นะครับก็เราเรียนสติปัญญามาจากพระเจ้าที่นี่นะครับก็พระคำก็บอกว่าหญิงเพศชาย2 คนก็อยู่ด้วยกันก็มีทั้ง2 คนก็ตั้งครรภ์นะครับก็ผู้หญิงคนแรกนะครับก็คลอดลูกก่อนหลังจากนั้นก็ไม่กี่วันผู้หญิงคนที่2ก็คลอดลูกเหมือนกันพอดีกลางคืนนะครับผู้หญิงคนที่2ก็นอนทับบุตรของตัวเองให้ลูกคนนั้นเสียชีวิตและรู้ว่าลูกของตัวเองก็เสียชีวิตแล้วนะครับก็มีความโลภเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกที่เสียชีวิตกับลูกของผู้หญิงคนแรกนะครับตอนเช้าก็ผู้หญิงคนแรกก็ตื่นขึ้นมารู้ได้ว่าผู้หญิงคนที่2คนนี้ก็เปลี่ยนลูกไปแล้วนะครับก็ทั้ง2 คนก็ทะเลาะกันซึ่งกันและกันก็บอกว่านี่เป็นลูกของเราเองนะครับก็ทั้ง2 คนก็อยากจะเอาบุตรที่มีชีวิตเมื่อทั้ง2 คนก็แก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วนะครับ
ก็มาหากษัตริย์โซโลมอนนะครับก็เมื่อมาถึงกษัตริย์โซโลมอนนะครับกษัตริย์โซโลมอนก็มีสติปัญญามาจากพระเจ้าก็ตัดสินเรื่องเหล่านี้ตามสติปัญญาของพระเจ้าก็หลายคนก็รู้แล้วนะครับอันนี้เป็นสติปัญญามาจากพระเจ้าเมื่อเราศึกษาพระคำที่นี้นะครับก็เราเรียนบทเรียนได้เมื่อมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเราจะแก้ไขอย่างไรประการแรกนะครับเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับเราควรจะเอาปัญหาเหล่านั้นไปทูลต่อพระเจ้าอันนี้เป็นสติปัญญาของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้ามากมายนะครับเพราะเราเองนะครับก็เป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตเราเอาปัญหาเหล่านั้นไปหาทูลต่อพระเจ้าได้นะครับพระองค์ก็จะพร้อมที่จะตอบคำอธิษฐานของเรานะครับพระคำลูกาบทที่11ข้อที่13ก็บอกว่าเมื่อเราอธิษฐานนะครับพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเรามีความหมายว่าคำตอบก็ไม่เกิดขึ้นตามความคิดของเราเองก็ได้นะครับเมื่อนั้นก็เราอาจจะผิดหวังเพราะมนุษย์เรานะครับก็มีความคิดเราเองเราจะมีความอิงเราจะมีความโลภบ่อยครั้งนะครับไม่ว่าเราอธิษฐานต่อพระเจ้าอธิษฐานตามความชอบเราเองตามความคิดของเราเองนะครับแต่ว่าบางครั้งนะครับพระองค์ก็ตอบให้ตามคำอธิษฐานของเราแต่บางครั้งนะครับรู้สึกว่าไม่มีคำตอบมาจากพระเจ้าแต่เมื่อเราดูพระคำนะครับพระคำก็บอกชัดเจนว่าพระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราขอบคุณพระเจ้ามากนะครับอันนี้เป็นคำตอบมาจากพระเจ้าอันนี้เป็นคำตอบแท้จริงนะครับพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราพึ่งอาศัยพระคำให้เราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับชีวิตเราไม่เหมือนชีวิตทางโลกนะครับไม่เหมือนชาวโลกนะครับเรามีพระคำเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตเราอาจจะเป็นการทะเลาะกันก็ได้นะครับประการแรกนะครับควรจะเอาเรื่องนั้นไปทูลต่อพระเจ้าอธิษฐานนะครับและอ่านพระคำรอคอยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้เป็นสติปัญญามาจากพระเจ้าในเรื่องเรานี้นะครับผู้หญิง2 คนนี้นะครับแก้ไขปัญหาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาเรื่องปัญหาไปทูลต่อกษัตริย์โซโลมอนนะครับ
ก็นี่เป็นสติปัญญาของผู้หญิงสองคนนี้ด้วยประการที่สองสติปัญญามาจากพระเจ้านะครับเมื่อเราดูข้อที่26นะครับ1พงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่26เมื่อกษัตริย์โซโลมอนก็เอาดาบแล้วก็อยากจะแบ่งบุตรที่มีชีวิตให้เป็น2ท่อนนะครับแล้วก็บอกว่าครึ่งหนึ่งก็ให้กับผู้หญิงคนแรกแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ให้กับผู้หญิงคนที่สองคือมีความหมายว่าอยากจะฆ่าบุตรที่มีชีวิตให้เสียเมื่อนั้นนะครับมันดาเทนะครับทนไม่ไหวนะครับเพราะมีความรักต่อบุตรของตนเองข้อที่26ก็บอกว่าแล้วหญิงคนที่บุตรของตนยังมีชีวิตอยู่นั้นทูลพระราชาเพราะว่าจิตใจของเธออะไรในบุตรของเธอว่าข้าแต่เจ้านายของข้าพระบาทเขาทรงมอบเด็กที่มีชีวิตนั้นให้เขาไปและถึงยังไงก็ดีอย่าฆ่าเสียอันนี้เป็นใจของมันดาเทนะครับมีความรักต่อบุตรของตนเองอันนี้เป็นสติปัญญามาจากพระเจ้าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเราต้องมองดูว่าคนไหนก็เป็นคนที่มีความรักต่อวิญญาณต่อคนใครเป็นผู้ที่มีความรักมาจากพระเจ้ามันดาเทนะครับก็อยากจะรักษาชีวิตของบุตรคนนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่างสองคนนะครับเราจะมองดูว่าใครเป็นผู้ที่มีใจที่จะรักษาชีวิตคนหรือรักษาวิญญาณของคนนะครับผู้ใดที่อยากให้กลุ่มแตกแยกหรือไม่คิดถึงวิญญาณคนอยากจะเอาอย่างเดียวเพราะนั้นนะครับก็ไม่มาจากพระเจ้านะครับไม่ใช่เป็นชีวิตของคริสเตียนสำหรับคริสเตียนนะครับควรจะคิดถึงแผ่นดินของพระเจ้าก่อนและคิดถึงวิญญาณของคนควรจะเป็นผู้ที่รักษาชีวิตอันนี้เป็นการทรงนำของพระเจ้าเมื่อเราเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเจ้านะครับเมื่อเรามีใจที่จะทำตามการทรงนำของพระเจ้านะครับเราเป็นผู้ที่ชัยชนะผู้ใดที่พยายามทำลายคริสตจักรก็ตามไม่รักษาชีวิตของคนนะครับไม่คิดถึงคุณค่าของชีวิตคนนะครับก็ไม่อยู่ฝ่ายพระเจ้าสุดท้ายก็กลายจะเป็นคนแพ้แท้จริงนะครับคำว่านี้เป็นสติปัญญามาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราน่าจะสำรวจดูใจของเราเมื่อมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับ
เรามีความรักมาจากพระเจ้าต่อคนอื่นไหมเราคิดถึงแผ่นดินของพระเจ้าไหมครับครับก็เราน่าจะสำรวจดูใจของเราก่อนนะครับอันนี้เป็นประการที่สองนะครับกับประการที่สามนะครับก็เราดูใจของมันดาเทนะครับมันดาเทนะครับก็ยอมเสียสละยอมปล่อยนะครับเพราะคิดถึงชีวิตของบุตรของตัวเองบางครั้งนะครับก็เมื่อเราอยากจะชนะอย่างเดียวและใช้วิธีของโลกนะครับเราอาจจะเป็นผู้ที่ชนะชั่วคราวแต่สุดท้ายนะครับก็กลายเป็นผู้ที่แพ้จริงแต่ว่าตามที่พระคำชี้แจงให้เราเรียนรู้นะครับเมื่อเราทอมตัวเมื่อเรายอมเสียสละเมื่อเรายอมปล่อยนะครับและมอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้าสุดท้ายนะครับเรากลายเป็นผู้ที่ชัยชนะได้บ่อยครั้งนะครับเมื่อเราเจอปัญหาต่างๆนะครับเราอยากจะเอาอย่างเดียวเราอยากจะชนะอย่างเดียวนะครับไม่อยากยอมแพ้ไม่อยากยอมปล่อยไม่ถูกแตกสลายนะครับเมื่อนั้นรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชัยชนะเราอาจจะเป็นผู้ที่ใช้อารมณ์เราอาจจะเป็นผู้ที่ใช้เสียงดังหรือเป็นผู้ที่ใช้วิธีต่างๆของโลกนะครับจนถึงเอาได้แต่จริงๆแล้วนะครับว่าหลังก็เรารู้ได้ว่าเราเป็นผู้แพ้เหมือนในเรื่องนี้นะครับเหมือนมันดาเทศนะครับอยากจะเอาอย่างเดียวไม่คิดถึงชีวิตของบุตรคนนี้นะครับไม่อยากยอมแพ้นะครับคำพูดก็ตามท่าที่ก็ตามใจก็ตามนะครับไม่เปลี่ยนอยากจะเอาอย่างเดียวเดี๋ยวสุดท้ายนะครับซาโลมอนก็ตัดสินว่าใครเป็นมันดาแท้และเป็นมันดาเท็จนะครับรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอกันทะเลาะกันเราควรจะพึ่งอาศัยวิธีของพระคำนะครับใครจะเป็นผู้ที่เอาปัญหาเหล่านั้นไปหาพระเจ้าก่อนนะครับผู้ที่แสวงหาพระคำและการทรงนำของพระวิญญาณและกลับลงต่อพระเจ้ารอคอยการทรงนำของพระเจ้าให้พระเจ้าทั้งมันก่อนพวกนั้นก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญาพวกนั้นก็เป็นผู้ที่ชัยชนะและเช่นเดียวกันครับเมื่อมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเราควรจะรู้ว่าใครเป็นผู้ที่คิดถึง
แผ่นดินของพระเจ้าก่อนใครเป็นผู้ที่อยากจะรักษาชีวิตคนหรือวิญญาณคนนะครับพวกนั้นก็เป็นผู้ที่อยู่ไฟพระเจ้าและเราควรจะสังเกตดูว่าใครเป็นผู้ที่มีใจยอมเสียสละมากกว่าใครเป็นผู้ที่ยอมปล่อยใครเป็นผู้ที่ยอมถูกแตกสลายนะครับพวกนั้นก็เป็นผู้ชัยชนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำเรานี้นะครับจริงๆแล้วนะครับพระคำนี้นะครับนำให้ชีวิตผมเองก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับในครอบครัวก็ตามในสังคมก็ตามในคริสตจักรของพระเจ้าก็ตามนะครับผมเองก็เคยเจอเรื่องการทะเลาะกันนะครับเมื่อนั้นนะครับบ่อยครั้งก็ผมอยากจะพึ่งอาศัยวิธีของโลกนะครับบางครั้งก็อาจจะใช้อารมณ์นะครับบางครั้งก็พึ่งอาศัยสติปัญญาของโลกนะครับแต่ตามการประสบความผมเองนะครับไม่ได้สำเร็จเท่าไหร่นะครับและรู้ได้ว่ากลายเป็นผู้แพ้แต่ตั้งแต่ผมอ่านพระคำแล้วก็เรียนบทเรียนจากพระคำเรานี่นะครับผมเพิ่งอาศัยสติปัญญามาจากพระเจ้านะครับตามขั้นตอนเรานี่นะครับเมื่อนั้นก็เห็นชัดเจนว่าพระเจ้าทั้งมันนะครับบ่อยครั้งนะครับชีวิตเราก็ไม่ได้รอคอยให้พระเจ้าทั้งมันนะครับแต่ว่าเราทำเองก่อนสุดท้ายเราก็ไปก่อนกว่าพระเจ้านะครับก็ปัญหาเหล่านั้นก็ใหญ่ขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าหายขอบคุณพระเจ้านะครับพระคำนี้นะครับทำให้ชีวิตผมเองก็เปลี่ยนก็เช่นเดียวกันนะครับผมเชื่อแน่ใจว่าพระคำเหล่านี้สติปัญญามาจากพระเจ้าเรานี่นะครับทำให้ชีวิตของพี่น้องก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับเมื่อเราดำรงชีวิตในโลกนะครับเราอาจจะไม่สามารถพ้นจากการทะเลาะกันเมื่อเราอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าเมื่อเราเจอกับการทะเลาะกันหรือปัญหาต่างๆเราจะแก้ไขเรื่องเหล่านี้อย่างไรขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับเพิ่งอาศัยสติปัญญามาจากพระเจ้าเมื่อนั้นนะครับก็เราจะเป็นผู้ชัยชนะแท้จริงขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับพระคำเหล่านี้นะครับขอพระเจ้าทรงไว้พระพรชีวิตของทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ